ชอบพี่แบงค์ตรงที่พี่แบงค์เป็นผู้ชายที่อบอุ่นเป็นคนรักครอบครัวและดูแลเอาใจใส่ออฟเป็นอย่างดีเวลาพักผ่อนของพี่แบงค์จะเป็นตัวของตัวเองเสมอสนุกสนานล่าเริงแต่เวลาทำงานก็จะจริงจังและตั้งใจเสมอบางครั้งออฟเองก็ชอบน้อยใจและเอาแต่ใจไปบ้างหรือมีอารมณ์เสียบ้างในบางครั้งพี่แบงค์ก็จะคอยเตือนและให้คำปรึกษาที่ดีรวมถึงทำให้ออฟมีสติมากขึ้นความรักนิยามของผมความรักก็เหมือนกับจิ๊กซอคนสองคนมาเติมเต็มให้กันและกันในส่วนที่ขาดหายไปแต่คนสองคนอาจจะไม่เหมือนกับจิ๊กซอซะทีเดียวเพราะบางทีอาจจะมีบางชิ้นที่ขาดหายไปบ้างหรือบางชิ้นที่อาจจะซ้ำกันบ้างเหมือนกับความรักของคนสองคนที่อาจจะมีทั้งรอยยิ้มและน้ำตาและเรารักและเลือกที่อยู่กับคนแค่คนเดียวคนที่เราอยู่ด้วยและดูเป็นรูปเป็นร่างมากที่สุดพี่แบงค์เป็นคนที่คอยดูแลเอาใจใส่ออฟทุกเรื่องรวมถึงบางเรื่องที่ออฟไม่สามารถตัดสินใจคนเดียวได้พี่แบงค์ช่วยมาเติมเต็มส่วนที่ออฟขาดหายไปในชีวิตTo me, what poetry tries to say to the, with the world. You are the song, all the music my heart ever heard. I can't escape the air that I breathe, even speak so of you. And am not ashamed to say that I feel this way. I will stand before God, give you all that I have got. I can promise you I'll be true. I will feel here now, as we both take this vow. I am so in love with you.I promise to honor and cherish, for better or for worse, I'll be there for you, for richer or for poor, in sickness and in health, till death do us part, I will go with you, from this day on and forever I will.ที่เราจะฝากชีวิตไว้กับใครสักคนคนนั้นต้องมีความเป็นผู้นำมีความรับผิดชอบรักครอบครัวอยู่ด้วยแล้วมีความสุขพร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเราไม่ว่าจะตอนที่มีแต่เสียงหัวเราะหรือแม้แต่บางครั้งที่เราต้องมีน้ำตาเราก็ยังมีเขาคนนั้นอยู่เสมอเราคิดว่าผู้ชายที่ออฟจะฝากชีวิตไว้ก็คือพี่แบงค์ค่ะชอบน้องออฟตรงที่น้องออฟเป็นคนที่ติดดินมากน้องออฟเป็นคนที่รักครอบครัวและเป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่ญาติท
ที่พี่แบงค์ยอมและรักมากอย่างที่ไม่เคยมาก่อนอาจเป็นเพราะน้องออฟเป็นคนที่น่ารักมากหลายๆอย่างที่น้องออฟรู้ว่าพี่แบงค์ชอบทำแล้วออฟไม่ชอบทำแต่น้องออฟก็จะยอมพี่แบงค์เสมอก่อนพี่แบงค์อาจจะเคยเป็นคนที่เกเรมาก่อนแต่ตอนนี้และวินาทีนี้และตลอดไปพี่แบงค์ก็อยากจะบอกกับน้องออฟว่าพี่แบงค์จะรักน้องออฟคนเดียวตลอดไป